ผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องดาวเรืองซึ่งในวันนี้นางเอกอย่างยาย่าหรือไอเรืองต้องเข้าฉากแต่งชุดสวยงามทำให้ยาย่านั้นต้องระมัดระวังภาพลักษณ์ให้เข้ากับชุดที่สวมใส่แต่ละท่าเจ๊บอกได้เลยว่ามันมาคนละทางกับชุดเลยค่ะยาย่าคุณผู้ชมค่ะแม้ว่านางเอกอย่างยาย่าจะทำให้เจ๊ต้องถอนใจด้วยความเหน็ดเหนื่อยแต่โชคดีที่ปอทฤษฎีผู้เป็นพระเอกยังพอจะสามารถรักษาลุคดีๆเอาไว้ได้บ้างข้อสามเลยที่กระดาษกันไปนะไปปุ๊บไปนะข้อสามปุ๊บลืมแล้วยายเจ้านี่ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเลยเอาเป็นว่าพระนางเรื่องนี้คุณค่าที่คุณคู่ควรเจ๋งคุณผู้ชมค่ะในวันนี้มีการถ่ายทำฉากใหญ่ซึ่งต้องใช้นักแสดงร่วมหลายคนแต่เมื่อนักแสดงร่วมไม่พอทีมงานจึงต้องเกณฑ์คนอื่นๆมาเข้าฉากด้วยขาดแขกกรุงเทพแนะนำมาเฮ้ยเด็กนะครับอันนี้โต๊ะตัวเมนตัวประกอบวันนี้เล่นด้วยเหรอคะไม่รู้พุ่งกลับว่าจะให้เข้าฉากแต่แต่งหน้ารอแล้วไม่เว้นแม้กระทั่งพูดจัดซึ่งถึงขนาดแต่งตัวแต่งหน้าและทำผมมานั่งรอเรียบร้อยทั้งที่ไม่มีใครเฉือนพี่แหม่มคะคือถ้าจัดเต็มมาขนาดนี้แล้วล่ะก็ถึงผู้กำกับเขาไม่อยากให้เข้าฉากก็คงไม่กล้าปฏิเสธหรอกค่ะคนพี่คุณผู้ชมค่ะเนื่องจากในวันนี้เป็นวันที่ถ่ายฉากใหญ่และรวบรวมนักแสดงเอาไว้หลายคนพี่รงจาตุรงค์มกจกจึงช่วยโอกาสถ่ายรูปนักแสดงแต่ละคนเก็บไว้เป็นที่ระลึกเราก็แค่จัดเฉยๆเยอะเปล่า1 แอคขาไปจากไป15 แอค1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 เป็นแอคไม่ได้ถ่ายแค่กับนักแสดงแต่ลามไปถึงผู้ช่วยผู้กำกับตากล้องยาวไปยันช่างไฟพี่รงคะแม่ครัวสวัสดิการและคนขับรถตู้อย่าลืมเก็บให้ครบทีมเลยนะคะ